นี่ก็คือโครงเหล็กนะครับที่จะใช้ทำเสานะครับประมัดโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กแบบนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้จะขนาด3.50 เมตรนะครับตัวนี้ผู้ช่วยนะครับน้องมารวยนะครับแล้วก็เจ้ามืดนะครับมาช่วยงานนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าวิธีการทำยังไงนะครับพอก่อนอื่นก็อุปกรณ์การทำงานก็จะมีเครื่องมือก็จะมีครีมหนึ่งนะครับจะมีเลยนะครับยาว3 เมตรนะครับแล้วก็ปอกนี้จะดัดเองครับมีเครื่องดัดส่วนเครื่องดัดเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ก็คือเครื่องดัดปอกนะครับแบบง่ายๆนะครับชั่วโมงหนึ่งได้เป็นทีละ100-200 ตัวนะครับนี่มาดูวิธีการมัดนะครับว่าจะมัดยังไงนะครับจะวางยังไงเรามาดูกันเลยครับอันนี้ก็จับเหล็กนะครับ2 เส้นนี้ให้มันเข้ากันนะครับมันเข้ากันแล้วก็วางปอกนะครับวางปอกแล้วก็มีลวดนะครับลวดดำที่ใช้มัดโครงเหล็กนะครับมัดโครงเหล็กทั่วไปนะครับพอเรามัดปุ๊บเราก็จะดึงมานี่ก่อนครับแล้วก็หักปลายมัดเริ่มมัดนะครับช่วงตีนเสานี่จะมัดระยะใกล้กันก็ประมาณ15 เซนนะครับ15-20 เซนนะครับง่ายๆนะครับทำง่ายๆแล้วก็มาเคลื่อนมาวางตัวกดนะครับให้ได้ขนาดเท่ากันเขาจะมัดอันแรกแล้วก็อันที่2ก่อนนะครับแล้วก็มามัดตัวกลางก่อนครับเพื่อยึดนะครับก็จะเลื่อนๆหน่อยแล้วก็ตกพอมัดตัวกลางได้แล้วนะครับมัดยึดทรงมันนะครับแล้วเราก็จะมามัดมารวยรอปลายมันนะครับนี่คือตัวปลายนะครับมารวยนี่ครับยึดไว้ก่อนนะครับ
นี่ครับนี่ครับแล้วก็จะมาเริ่มมัดไปเรื่อยๆนะครับส่วนผมจะเอาง่ายๆก่อนมัดตรงข้อต่อปอกนะครับเนี่ยครับตรงนี้ข้อต่อปอกนะครับก็เป็นกิจกรรมเป็นงานในครอบครัวนะครับทำอย่างหนึ่งใช้เวลาไม่นานพอเรามัดเสร็จเราก็จะมาทำการยึดนะครับวิธียึดก็คือลักษณะตีนเสามันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับฉีกออกมาด้านข้างนะครับนี่ครับทีนี้ก็มัดนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับรัดให้แน่นนะครับรัดให้แน่นก็พอนะครับอย่าให้ไม่จำเป็นต้องให้เศษลวดขาดทับเข้ามาด้านในนะครับ เพื่อเป็นตัวยึดเวลาเทปูนนะครับเทปูนนะครับลวดตัวนี้จะเป็นที่ยึดได้นะครับหลังจากที่ยึดเสร็จนะครับยึดปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พลิกขึ้นมานะครับจะใส่อีกคู่หนึ่งนะครับวิธีใส่นะครับก็ใส่แบบนี้นะครับจะเปิดมาครับเปิดมาอย่างนี้นะครับวิธีวัดก็วัดแบบนี้นะครับนี่ครับให้มันได้เท่ากันปุ๊บขึ้นมาเลยนะครับดึงขึ้นมาปุ๊บก็มัดก็ล็อกไว้ก่อนนะครับเครื่องแรกจะล็อกไม่แน่นนะครับนี่ครับนะครับปุ๊บดึงขึ้นมาก็จะทำเหมือนเดิมนะครับมาล็อกตัวกลางอีกแล้วก็ล็อกตัวปลายอีกทีนะครับ
ดี๋ยวเราจะมาดูวิธีตัดลวดนะครับ ตัดลวดนี่คือวัดตัวนี้ซะก่อนนะครับตัดให้มันได้ความยาวนะครับ ตัดเส้นหนึ่งเนี่ยให้มันได้ความยาวพับได้2 เส้นนะครับ ปกติจะใช้คือ2 เส้นแล้วก็เนี่ยครับวัดถึงกลางแล้วก็หักพับแบบนี้นะครับแอนออกนิดหน่อยนะครับเนี่ยครับปึ๊บนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะนำมามัดต่อนะครับต้องพับให้เท่าๆกันนะครับ ถ้าทำแบบนี้มันจะเร็วมากเลยนะครับไม่เสียเวลาด้วยนะครับนวดที่พับครึ่งนะครับเส้นเดียวพับครึ่งนะครับจะงอประมาณลักษณะนี้ประมาณนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็สอดมาตรงนี้นะครับสอดมาตรงข้ามเลยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับนี่ครับปึ๊บบีบให้เข้ากันนิดหน่อยนะครับประมาณนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับแล้วก็หมุนมานี้คือต้องขอโทษด้วยนะครับเสียงไม่ชัดก็ไม่มีคนถ่ายให้นะครับนี่คือถ่ายเองเลยนะครับเรียวๆแล้วก็ทำการล็อกนะครับล็อกเหมือนเดิมนะครับหมุนขึ้นมานี่ครับวิธีล็อกก็ดึงออกมาด้านข้างนะครับจะทำให้เหล็กตัวตรงกับปอกเนี่ยมันเข้ามุมนะครับแล้วก็บิดแล้วก็เคาะเข้ามานะครับเศษนี้ไม่ต้องขาดก็ได้ เพราะว่าเอาไว้เวลาเทปูนตัวเศษนี่แหละจะเป็นตัวยึดนะครับยึดเหนี่ยวปูนนะครับอันนี้เป็นการสาธิตนะครับสาธิตให้ FC ได้ดูว่าเวลาถ้าเกิดเราจะทำเองทำยังไงง่ายที่สุดนะครับจะนำไปใช้ไปปรับเปลี่ยนใช้ก็ได้นะครับในวิธีของตัวเองนะครับถ้าเสร็จแล้วผมก็จะนำไปทำความสะอาดแล้วก็เก็บนะครับชุดหนึ่งก็จะเป็นเสาต้นหนึ่งก็จะใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีนะครับนี่ครับไม่ถึง15 นาทีนะครับแน่นดีนะครับลักษณะนี้
นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีครับทำไปด้วยถ่ายไปด้วยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นวิธีสาธิตในการทำปอกเสาด้วยตัวเองนะครับท่านใดที่ไม่เคยทำนะครับจะทำด้วยตัวเองก็วิธีการก็ง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตในการดัดเหล็กนะครับที่ซื้อมาแล้วดัดยังไงนะครับคือมันเป็นการทำงานที่บางคนก็มีวิธีของตัวเองอยู่แล้วนะครับจะนำไปใช้ก็ได้นะครับก็ทำให้ดูเป็นวิทยาทานขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ